ไม่มีถุงยางวะเอาเยอะไหมนี่นายเป็นลุกเหรองั้นผมกลับก่อนดีกว่า เฮ้ย พี่ เดี๋ยวก่อนนี่รอให้ฝนหยุดก่อนแล้วค่อยกลับก็ได้ ข้างนอกฝนตกเลย จะดีเหรอ